ตามันวาสนาแต่รอคน อันนี้มะพร้าวอ่อนจ้าสั่งได้ชิมได้กันเลยจ้าน้ำยำหนูแซ่บไปหนูที่ตลาดนัดไซใหญ่กับพี่มนต์ราชานะคะมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิคันหาโตอัมหากังปู่ย่าตายายญาติทั้งหลายเทวาอารักษ์เจ้าที่เจ้าทางเพื่อกรุณาไปขยับรถด้วยครับเราก็คงไม่อย่างสูงเลยนะครับท่านเจ้าของรถกระบะนิสสันทะเบียน2097กับท่านปู่มานิทานและบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของเจ้าข้าพเจ้าน้องเราก็ยังเดินมาอยู่กับใครที่ไม่อยู่กับท่านเป็นสายจะมีเมี่ยงครับเมี่ยงกุ้งไหลแครงแล้วก็เมี่ยงไหลแครงแล้วก็
หลอกแพงเลยเพราะเราได้ใส่ใกล้ๆเลยครับ เอาขึ้นไปเอาน้องไปเอาหนังยางมาตัวยาย ชักใจหัว แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและญาติทั้งหลายทั้งมีบิดามารดาครูบาอาจารย์เดชทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรพี่น้องได้เดินทั่วทางวันนี้งานประจำปีเรามีพวกเรา นี้นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ